สวัสดีครับผมบัชชินโดครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่นะครับเพลงสืบพันธ์นะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ B minor นะครับผมท่อนโซโล่สั้นๆครับประมาณนี้สั้นรู้สึกว่าสั้นในอินโทรนะครับอันนี้ก็คือเริ่มที่สายเล่นแต่สาย2นะครับเป็นหลักเลยแล้วก็มีสาย1ตอน2โน้ต2 3โน้ตสุดท้ายนะครับก็ตอนแรกก็เป็นนะครับช่อง12แล้วก็10แล้วก็12แล้วนะครับแล้วก็ดันนะครับต่อ12 1เสียงนะขึ้นไป1เสียงนะครับดึงลงมาช้าๆหน่อยนะครับแล้วก็มา10 12แล้วก็มา14นะครับดันครึ่งเสียงนะครับดันนะครับแล้วก็ดึงลงมาแล้วก็มา12นะครับแล้วก็เว้นนิดนึงอันนี้คือเล่น2อันนะครับ2ครั้งแล้วก็มาซ้ำอันนี้อีกทีนึงนะครับแล้วก็มาอันนี้จะจบด้วยนิ้วนางนะครับคือช่อง14นะครับแล้วก็มาตอนจบก็เป็นสาย1ช่อง14 15 14นะครับนะครับมันไม่น่ายากนะครับโอเคเดี๋ยวลองเล่นช้าๆให้ดูไหมครับประมาณนี้นะครับลองไปเล่นกันดูนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ